สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีมีงานวิจัยจากหลายสถาบันได้เปิดเผยข้อมูลสาเหตุของผู้หญิงที่ยอมเป็นเมียน้อยจะต้องเผชิญกับปัญหาอะไรบ้าง 1. ความผูกพันทางอารมณ์ฝ่ายชายมักแสดงออกถึงความรักเอาใจใส่ห่วงใยมีความรับผิดชอบเข้าใจความรู้สึกและอารมณ์ของฝ่ายหญิงในสภาวะนั้น 2. คนเป็นเมียน้อยทุกคนมักพบจุดจบคล้ายๆกันบ้านปลายชีวิตต้องอยู่ตัวคนเดียวหรือสามีตายก่อนเนื่องจากความแตกต่างทางอายุ คนเป็นเมียน้อยทุกคนต้องแลกด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของตนเองเมื่อเป็นเมียน้อยสาเหตุของคนที่ยอมเป็นเมียน้อย 1. ความกดดันทางครอบครัวที่แตกแยกผู้หญิงต้องการความรักความอบอุ่นคนเข้าใจเมื่อพบฝ่ายชายที่เข้ามาเอาใจใส่ห่วงใยเข้าใจสถานการณ์ของฝ่ายหญิงจึงเกิดความผูกพันทางใจขึ้น 2. ความยากจนเมื่อฝ่ายหญิงมีฐานะยากจนต้องการหาคนอุปการะให้หลุดพ้นจากความยากจนต้องการมีชีวิตที่อยู่สุขสบายมีสิ่งอำนวยความสะดวกทัดเทียมกับคนอื่นเขาจึงต้องจะจับผู้ชายที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วแต่มีครอบครัวแล้วและมีความแตกต่างทางอายุ 3. ความใกล้ชิดเนื่องจากบางครั้งสถานการณ์พาไปเช่นทำงานที่เดียวกันหรือต้องพบประสานงานร่วมกันบ่อยๆนานๆเข้ากลายเป็นความผูกพันทางใจซึ่งทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายต่างก็รู้ว่ามันไม่ถูกต้องแต่ห้ามใจไม่ได้กิเลสมันมีมากกว่าความยับยั้งชั่งใจตน 4. ความต้องการทางอารมณ์ความถูกใจกันทำให้มองข้ามการเห็นผิดศีลธรรมข้อ 3 ผิดลูกผิดเมียคนอื่นปล่อยทำตามอารมณ์ของตัวเองทั้งคู่ 5. ถูกหลอกให้เป็นเมียน้อยฝ่ายชายอ้างว่าเลิกกันแล้วแยกกันอยู่เพื่อลูกชีวิตคู่ไม่มีความสุขเห็นผู้หญิงเป็นคนที่เป็นเมียน้อยดีกว่าสารพัดหลากหลายสารพัดปัญหาสารพัดที่จะพูดหลอกล่อให้ฝ่ายหญิงหลงรักและยอมเป็นเมียน้อยเขาวิถีชีวิตของคนเป็นเมียน้อยต้องปิดบังซ่อนเร้นอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆหวาดระแวงกลัวคนรู้เพราะไม่มีสังคมไหนยอมรับคนที่เป็นเมียน้อยที่แย่งสามีชาวบ้านทำให้ครอบครัวคนอื่นก็แตกแยกสังเกตผู้ที่รู้จักจะนินทาให้ร้ายพูดประชดประชันได้รับแรงกดดันต่างๆนานาจนบางครั้งต้องย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยออกจากสังคมเดิมไปอยู่ในที่ที่ไม่มีใครรู้จักชีวิตของคนเป็นเมียน้อยมีความสุขระยะสั้นเท่านั้นแต่ความทุกข์นั้นยาวนานและถ้ามีลูกด้วยกันผลกรรมจะตกอยู่กับเด็กที่ไม่รู้เรื่องของพ่อแม่เลยสร้างปมด้อยให้กับเด็กเมื่อโตขึ้นทั้งหมดที่กล่าวมาคือการเป็นเมียน้อยของคนในชาติเดียวกัน แต่ถ้าเป็นเมียน้อยคนต่างชาติ ซึ่งเมียหลวงมักจะไม่รู้เรื่องอะไร รู้แต่ว่าสามีไปทำงานตามโครงการของบริษัทส่งไป หรือไปแสวงหาเงินที่มากกว่าอยู่ในประเทศตน ส่วนใหญ่ต้องใช้เวลา 3-5 ปี ก็จะบินไปมาระหว่างประเทศไทยกับประเทศที่ตนจากมาส่วนใหญ่เมียหลวงต่างชาติจะไม่ติดตามสามีมาทำงานด้วยเนื่องจาก 1. ต้องเลี้ยงดูแลลูกที่อยู่ประเทศตน 2. หน้าที่การงานของตนหรือมีธุรกิจของตนเอง 3. เชื่อใจในความรักเพราะกว่าจะแต่งงานกันได้จนมีครอบครัวต้องผ่านอุปสรรคนานับประการแต่เธอก็รู้ดีว่าอาจมีบ้างบางครั้งที่สามีนอกรีดนอกรอยเมื่ออยู่ห่างไกลกันในต่างประเทศมีการศึกษาเรื่องความสัมพันธ์นอกสมรสซึ่งมี2ความหมาย 1. การมีความสัมพันธ์ทางเพศแบบชั่วคราวแล้วเลิกลาไปเป็นที่นิยมทางภาคตะวันตกซึ่งความสัมพันธ์แบบนี้มี3ลักษณะคือ 1. การมีเพศสัมพันธ์ได้โดยไม่มีความรัก 2. การมีเพศสัมพันธ์โดยมีความรัก 3. มีความรักโดยไม่มีเพศสัมพันธ์ 2. การมีเมียน้อยมีทุกประเทศทั่วโลกแต่ทางตะวันตกไม่นิยมมีเมียน้อย
เนื่องจากกฎหมายบังคับว่าต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตร 70%ของรายได้ จนกว่าลูกจะบรรลุนิติภาวะ ไม่ว่าฝ่ายชายจะไปทำงานที่ไหน รัฐบาลจะตามล้างตามหาตามหักเงินบัญชีฝ่ายชาย มาจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตร กฎหมายต่างประเทศเข้มงวดและแรงมาก ดังนั้นชีวิตคู่ที่ไปกันไม่ได้ต่างชาติจะนิยมอย่าขาดกันเลย ผู้ชายต่างชาติจะถูกอบรมว่าหลังแต่งงานคือความรับผิดชอบต่อครอบครัว ไม่ว่าเมืองไทยหรือต่างประเทศมีกฎหมายรองรับให้สิทธิ์เมียหลวงฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากเมียน้อยต้องชดใช้ค่าเสียใจในฐานะที่มาเป็นชู้ค่าเสียใจของเมียหลวงมีราคาแพงมากฉะนั้นต้องคิดดูให้ดีๆไหนจะเสียศักดิ์ศรีที่มาเป็นเมียน้อยเขาไหนจะถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจนหมดเนื้อหมดตัวไม่คุ้มกันเลยขนาดประเทศจีนก็มีกฎหมายที่เมียหลวงฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากเมียน้อยได้และกฎหมายเขาแรงด้วยซึ่งมีตัวอย่างที่ศาลตัดสินให้เมียน้อยต้องจ่ายค่าชดใช้ค่าเสียหายที่ครอบครัวเมียหลวงต้องได้รับที่สามีมาแบ่งปันให้เมียน้อยและถูกเรียกลิบทรัพย์สินทั้งหมดให้แก่เมียหลวงมีหลายร้อยคดีส่วนใหญ่ต่างชาติจะใช้วิธีอย่าขาดจากกันเลยดีกว่าการที่จะมีเมียน้อยมีเด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่งมาจากครอบครัวยากจนเธอเรียนหนังสือแค่ป .4 เธอต้องดิ้นรนหาเลี้ยงชีพด้วยการเป็นเด็กเสิร์ฟในคลับแห่งหนึ่งจากความขยันใฝ่ดีของเธอทำให้เธอได้เลื่อนมาเป็นนักร้องประจำคลับที่เธอทำงานเธอเป็นคนสวยดูดีมีเสน่ห์เป็นที่ต้องตาต้องใจของนักท่องราตรีทั้งหลายแต่เธอไม่เคยสนใจใครเลยเธอพยายามเก็บเงินเก็บทองเพื่อซื้อบ้านหลังเล็กๆไว้อยู่อาศัยกับแม่ของเธอและเพื่ออนาคตถ้าเธอมีลูกจะได้ไม่ลำบากจนวันหนึ่งมีนักดนตรีต่างชาติได้เข้ามาทำงานที่คลับแห่งนี้เขามีหน้าตาหล่อสมาร์ทดูดีตามสไตล์ต่างชาติเป็นที่ถูกอกถูกใจบรรดาสาวนักท่องราตรีเช่นกันเขามีครอบครัวและมีลูก5 คนอยู่ที่ต่างประเทศเขามีสัญญาทำงานกับคลับแห่งนี้5 ปีภรรยาและลูกของเขาไม่ได้ตามมาที่เมืองไทยด้วยสาเหตุที่ครอบครัวไม่ตามมาเพราะภรรยาเขามีภาระต้องเลี้ยงดูลูก5 คนและมีธุรกิจของตัวเองที่ต้องจัดการดูแลเธอเชื่อใจสามีในใจเธอรู้ดีว่าสามีนอกรีดบ้างเมื่ออยู่ห่างไกลกันแต่เธอก็บอกกับสามีว่าถ้าไม่ซื่อสัตย์กับเธอก็พร้อมที่จะหย่าขาดให้ได้ทันทีและในที่สุดรักแท้ย่อมแพ้ความใกล้ชิดเธอและนักดนตรีต่างชาติต้องทำงานด้วยกันทุกวันนานวันเข้าก็กลายเป็นความรักและนักดนตรีต่างชาติบอกกับเธอว่าเขามีครอบครัวแล้วมีลูก5 คนฝ่ายหญิงรู้เรื่องราวทุกอย่างด้วยความใกล้ชิดความผูกพันทางใจนักดนตรีต่างชาติเอาใจเก่งมีความรับผิดชอบไม่นานทั้งคู่ก็อยู่กินกันชั้นสามีภรรยาฝ่ายหญิงตั้งท้องจึงลาออกจากงานมาดูแลลูกนักดนตรีต่างชาติมีความรับผิดชอบเขาซื้อบ้านหลังเล็กๆให้1 หลังความรับผิดชอบในการค่าใช้จ่ายในบ้านเลี้ยงดูอย่างดีเธอมีลูกชาย2 คนลูกสาว1 คนกับนักดนตรีต่างชาติไม่นานนักก็ครบสัญญาทำงาน5 ปีทางคลับจะต่อสัญญาให้เขาอีก5 ปีแต่นักดนตรีต่างชาติคนนี้ปฏิเสธเขาขอกลับไปเยี่ยมประเทศเขาก่อนและจะกลับมาใหม่ถ้ายังรอเขาได้แต่ความจริงเขารู้อยู่ในใจว่าการกลับไปประเทศครั้งนี้เขาจะไม่กลับมาอีกแล้วเพราะภรรยาเขาได้ยื่นคำขาดว่าถ้าไม่กลับมาช่วยดูแลธุรกิจที่ได้ทำไว้และลูกก็โตจะแต่งงานแล้วจะเล่นดนตรีจนแก่ตายหรืออย่างไรถ้าไม่กลับมาก็ไม่ต้องกลับมาเลยเธอจะหย่าขาดให้ทันทีก่อนเดินทางกลับประเทศนักดนตรีต่างชาติได้บอกกับเธอว่าให้ดูแลลูกดีๆและทำการค้าเล็กๆน้อยๆเลี้ยงชีพลูกจะได้และเธอก็ได้เงินก้อนใหญ่มา1 ก้อนไว้เป็นทุนในการค้าขายแต่เธอหารู้ไหมว่าเธอจะไม่ได้เจอสามีอีกแล้วตลอดชีวิตเธอกลับไม่สนใจในคำพูดของสามีที่เตือนเธอไว้เธอรอคอยสามีเพราะคิดว่าไปเยี่ยมบ้านไม่นาน
เดี๋ยวกลับมาเธอรอสามีกลับมา1 ปีเธอจึงคิดว่าสามีคงไม่กลับมาแน่แล้วเพราะไม่มีจดหมายติดต่อมาเลยไม่มีข่าวสารใดๆทั้งสิ้นจากนักดนตรีต่างชาติสัญชาตญาณของผู้หญิงบอกว่าแทนที่เธอมีโอกาสที่จะลงทุนเธอกลับไม่ทำเธอประชดชีวิตด้วยการกินเหล้าเมายาทุกวันทิ้งลูกให้แม่เธอเลี้ยงเธอเที่ยวตระเวนไปทำงานเรื่อยเปื่อยสุดท้ายเธอก็ดื่มเหล้าจนตายกับสามีขี้เมาคนใหม่ส่วนลูกชาย2 คนก็เดินเข้าออกคุกเพราะว่าเกเรส่วนลูกสาวของเธอก็ไปเป็นโสเภณีที่ต่างประเทศนี่คือจุดจบชีวิตของเมียน้อยที่ใช้ชีวิตอย่างประมาทสวัสดีค่ะ